ร้อนยิงข้างถังขยะนี่แหละจับสุดเราก็ดู YouTube รอนะครับทุกคนนี่เพลงใหม่ยังกูต้องท่อนสลันมาแล้วไม่ได้ดูแล้วฮะไม่รู้ไปนั่งอยู่ห้องเพื่อนยินไม่ว่าไงไปหอก่อนไหมไปหอทำอะไรเอ้าแกกินข้าวไม่รู้ดิเราก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันกินไหนเนี่ยใช่君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとแกจะกินที่ไหนกินที่อื่นก็ได้อยู่ไหนล่ะร้อนมากเลยแล้วใส่ขาสั้นนะเดี๋ยวก็ดำตอนแรกก็เรายังไม่ได้เข้าห้องเลยเราก็เลยเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วแหละไปเปลี่ยนเถอะเราจะดำไปแล้วแกไปเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเดี๋ยวมันดำนี่ไปไหนไม่รู้แกจะไปไหนกินฟังแดดใช่อ่ะโอเคขอบคุณครับไปไหนไม่รู้ไปไหนไปเปลี่ยนกางเกงก่อนไม่เอาไม่ขึ้นแล้วแกเดี๋ยวเราโดนเซ็นชื่ออีกเซ็นชื่ออะไรเซ็นชื่อออกมาเมื่อกี้เราโดนมาแล้วใช่เหรอแกออกบ่อยอะดิไปไหนดีอะเข้าออก2 รอบ 3 รอบไปฟิวเจอร์ไหมไปละไปไหมฟิวเจอร์ไปไหมไม่รู้แล้วแต่ดิไปกินข้าวก่อนไหมแกไปกินเรากินแล้วเนี่ยเธอกินข้าวก็ได้กินที่ไหนดีกินที่ไหนอ่ะแกไปกินที่ไหนแกแล้วก็หาอะไรไปนั่งร้านชาปะกินไหมกินไหมชาอ๋อเฮ้ยน้อร้อนน่ะไอ้ดื้อนี่ร้อนดิเราขี่มาตั้งหลายชั่วโมงไม่เธอไหม้เลยร้อนแล้วแหละหายแล้วแหละ君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとนี่เธอไม่ร้อนหรอกมันแค่ไม่ไหม้แค่ไม่ไหม้ไม่ร้อนหรอกจับดีๆเด้อ
ก็ร้อนๆเหลือเลย กินอะไรอ่ะมาถือของให้ดิ ลงดีๆนะ ทำไม ก็ลง หั ดี นดิไอ้ปูจัน ๆจะทิ้งซะแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตอน ตกลงได้ว่าจะไปไหนดีกว่า เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนครับ หืม กินอะไร ไม่รู้ เหมือนตุ๊ดเลยว่ะน่ารักถ้าเกิดไปกินในเกมตุ๊ดน่ารักมากเลย ร้อนมากออกทางไหนวะเธอ ฮะเหนื่อยตามตามพี่เขา เยอะแท้
หัวเลย ไม่ชินอีกเหรอ ไม่เคยชินใช่ไหม เอาเลยถ่ายมันก่อนวะ หน้ามืดเหรอดีเลย แกคืออะไร ลงดี มันกินอะไรตรงนี้ ๆ เธอหิวมากเลย แกอะ ใช่ จ้องอะไรหรอ นกปะ ฮะ นก